ฮีอุโนวินพวกนี่มันรอบที่4แล้วนะโว้ยเฮ้ยมึงให้พวกกูได้เล่นบ้างเถอะอ้าวอะไรร้องเหรอมึงแพ้แล้วมึงก็แพ้ไปเลยดิมึงกวนตีนกูแล้วดีเดี๋ยวมึงต้องเจอไฟเยอร์บอลรูโตของกูเฮ้ยรอก่อนฟิลลี่โอ้ไม่นะมันไม่ทันแล้วหมายความว่ายังไงว่ามันไม่ทันแล้ว โอ้ทำไมมือฉันเป็นแบบนี้เนี่ยก็นายทำงบในการทำแอนิเมชันของเราหมดไงล่ะฮะงบหมดเหรอถ้าเรามีงบเท่าไหร่อ่ะก็ประมาณ20 บาทได้นะแต่ตอนนี้มันหมดไปกับแอนิเมชันขยับแขนขาแล้วก็ปล่อยพลังของนายแล้วเพราะฉะนั้นคลิปนี้จะจบไหน